สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กช็อกโกแลตค่ะ สูตรคัพเค้กเนื้อนุ่มคัพเค้กสปันช็อกโกแลตสูตรเค้กพื้นฐานต่อยอดได้หลายเมนู วันนี้จะทำเป็นใส่ถ้วยขันข้าวเบอร์ 8 เนื้อเค้กนุ่มมากหอมช็อกโกแลตวิธีการทำไม่ยุ่งยากเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเปิดเตาวอร์มไฟก่อน อย่าลืมใส่ที่วัดอุณหภูมิลงไปด้วยเพื่อความแม่นยำจากนำเนยเข้าไปละลายพร้อมกับการเปิดเตาวอร์มไฟเลย แต่มีข้อระวังต้องใช้ภาชนะที่ทนความร้อนอย่างเช่นแก้วตวงอย่างหนาที่ทนความร้อนแบบนี้ เสร็จแล้วเราไปตีส่วนผสมกันเลยค่ะก็จะมีไข่น้ำตาลแป้งเค้กผงโกโก้เบกกิ้งโซดา SP น้ำเปล่าและนมสดหรือใช้นมข้นจืดก็ได้จากไม่ใส่เกลือเพราะใส่เนยเค็มแล้วเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในโถเริ่มจากน้ำตาลไข่จะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน4ฟองน้ำเปล่านมสดหรือจะใช้เป็นนมข้นจืดก็ได้แป้งก็จะใช้เป็นแป้งเค้กจะใช้พัดโบกเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ตามด้วยผงโกโก้และเบกกิ้งโซดาร่อนแป้งเค้กผงโกโก้และเบกกิ้งโซดาลงไปในโถร่อนแป้งลงไปหมดแล้วก็ให้ป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อจากนั้นใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายขณะที่ตีจากนั้นเปิดเครื่องเปิดสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมไปได้สักประมาณ1นาทีจากหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถเพราะอาจจะมีเศษที่ติดอยู่ข้างๆทำให้ส่วนผสมไม่เข้ากันดีขั้นตอนต่อไปเรามาตีส่วนผสมต่อโดยเปิดสปีดความเร็วสูงตีประมาณ 4-5 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมข้นฟูเมื่อส่วนผสมข้นดีแล้วก็หยุดเครื่องจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำค่อยๆเทเนยละลายใส่ลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยละลายหมดเนยละลายให้มีอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อนเทเนยละลายหมดแล้วปรับสปีดเป็นความเร็วกลางตีส่วนผสมประมาณ2นาทีแล้วลดเป็นความเร็วต่ำตีอีก1นาทีจนกระทั่งส่วนผสมเนียนจากนั้นมาตักส่วนผสมเลยค่ะจากใส่เป็นถ้วยขันข้าวเบอร์ 8วางด้วยกระดาษจีบเบอร์ 3220แต่ละถ้วยตักอยู่ที่ประมาณ 37-38 กรัมสูตรนี้ตักได้ทั้งหมด14ถ้วยอุปกรณ์ที่ใช้ตักก็อาจจะเป็นสกู๊ปไอศกรีมแบบนี้หรืออาจจะเป็นเหยือกปากยาวหรือว่าเราจะใส่ถุงแล้วบีบใส่ถ้วยก็ได้ตามแต่ที่ถนัดเลยค่ะเสร็จแล้วก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศนำเข้าอบทันทีโดยอบที่170องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาประมาณ15นาทีครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซตตัวจากนั้นพักไว้ให้อุ่นๆแล้วก็นำเค้กออกจากถ้วยคัพเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้ทำง่ายมากๆเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ถนัดทำเค้กซิฟฟ่อนก็ลองทำเนื้อเค้กสปันดูค่ะแต่เค้กสปันสูตรนี้จำเป็นต้องใส่ SP ถ้าเพื่อนๆไม่มีหรือหาซื้อไม่ได้ก็สามารถเลือกใช้เป็นเค้กซิฟฟ่อนได้ค่ะเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มเนื้อละเอียดหอมอบแล้วหน้าไม่ยุบก้นไม่หดขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ